20 ปีผ่านไปนะครับสภาพรถคันนี้นะครับยังดูดีนะครับเคยรู้จักบ้างว่าอีซูซูรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นอะไรคอมเมนต์มาทีนะครับคันนี้นะครับออกข่าวมาผลกระนิ่มจงลางทีมดีกินิกนะครับเดี๋ยวผมจะฟื้นฟูกลับมาให้เมื่อกับรถป้ายได้กลางเพื่อนๆคิดว่าจะทำได้ไหมนะครับคันนี้เหลือผลแบบปืนดำพรีเมียมนะครับอันนี้คือหลังจากที่สภาเสร็จเลยนะครับอยู่ในขั้นตอนการคัดแล้วก็เตรียมพิมพ์นะครับตรงไหนที่มีตานิ่มนะครับเราจะเอาไว้มัดเลยนะครับเพื่อนๆรอดูนะครับว่าคันนี้พอทำเสร็จแล้วจะเหมือนรถไม่จริงๆไหมนะครับอันนี้คือมีตานิ่มเราคัดไอ้มัดเลยนะครับตานิ่มก็ขึ้นเป็นเรื่องธรรมดาข้องการเวลานะครับผมบอกเลยว่าผลป้องกันตานิ่มไว้ดีว่านะครับเดี๋ยวผมจะตัดภาพตอนเต้นให้ดูนะครับและนี่ก็คือหลังจากที่ผลเสร็จแล้วมนุษย์งานกันตานิ่มกี่ได้มาว่าผลกันตานิ่มนะครับมาผลกันตานิ่มเตรียมดีกินิกนะครับเหมือนกับได้มาฟื้นฟูสภาพรถนะครับจะขอเขาให้กลับมาดูไม่อีกกันนะครับอย่าลืมนะครับไม่ว่าจะเป็นสุราษฎร์ธานีหรือว่าใจหรือว่าจะเป็นพระรามต้นนะครับจองคิวหลวงหน้าเข้ากันมาได้เลยครับแล้วจะได้งานช่วยแบบคันนี้แน่นอนนะครับถ้าใครรู้ว่าคันนี้นะครับอีตู้อะไรนะครับคอมเมนต์บอกผมทีนะครับผม